ปัตนครเริ่มปล่อยขบวนจิตอาสาทำความสะอาดถนนครับได้รับความช่วยเหลืออุดหนุนจากกระทรวงคมนาคมสำนักงานปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าเธอรออยู่ตรงนั้นฝนตกสักเท่าไรขึ้นแรงแค่ไหนมีไว้วันฉันจะไปหาเธอเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างความหวังและกำลังใจจะฝ่าแผ่นน้ำพร้อมก้าวไปกรมทางหลวงเอากำลังใจมอบให้เธอดูเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเธอที่ยังมีฉันก็ยังมีเธอผ่านมรสุมเรื่องร้ายที่ได้เจอที่อยากให้เธอหลับฝันดีคิดแล้วต้องทำย้ำเตือนใจฉันอยู่เสมอเพราะว่าเธอการฟื้นฟูเยียวยาปัตนครเริ่มขึ้นฝนต แล้ว กสักเท่าไรขึ้นแรงแค่ไหนไม่ไหววันฉันจะไปหาเธอเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันยังคงมีความหวังและกำลังใจจะบุกจะฝ่าแผ่นน้ำพร้อมจะก้าวไปเอากำลังใจบอกให้เธอเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเธอที่ยังมีฉันก็ยังมีเธอผ่านมรสุมเรื่องร้ายที่ได้เจอแค่อยากให้เธอหลับฝันดีเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันยังคงมีความหวังและกำลังใจจะฝ่าแผ่นน้ำพอก้าวไปเอากำลังใจบอกให้เธอเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเธอจะยังมีฉันก็ยังมีเธอผ่านมรสุมเรื่องร้ายที่ได้เจอให้อยากให้เธอหลับฝันดีประปาภูมิภาคกระทรวงคมนาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลภาคประชาชนครับเริ่มขังเต็มถนนเฝ้ามองเห็นผู้คนที่ยังรอคอยด้วยความหวังกับคืนที่ไร้ดาวคำคืนเหน็บหนาวเกินกว่าทุกครั้งได้โปรดจงรับฟังเธอยังมีฉันอีกคนคิดแล้วต้องทำย้ำเตือนใจฉันอยู่เสมอเพราะว่าเธอรออยู่ตรงนั้นฝนตกสักเท่าไรขึ้นแรงแค่ไหนมีไว้วันฉันจะไปหาเธอเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างคงมีความหวังและกำลังใจจะบุกจะฝ่าแผ่นน้ำพร้อมจะก้าวไปเอากำลังใจมอบให้เธอเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเธอที่ยังมีฉันก็ยังมีเธอผ่านมรสุมเรื่องร้ายที่ได้เจอแค่อยากให้เธอหลับฝันดี ค
ธอรออยู่ตรงนั้นฝนตกสักเท่าไรขึ้นแรงแค่ไหนไม่ไหวหวันฉันจะไปหาเธอเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันยังคงมีความหวังและกำลังใจจะพลิกจะฝ่าแผ่นน้ำพร้อมจะก้าวไปเอากำลังใจบอกให้เธอเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเธอจะยังมีฉันก็ยัง